ไงทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแก้เรื่อง อาวุธทั้งหมดในเกม จูจูซึชินานิแกน EP 2 ซึ่งจะมีอาวุธใหม่มา1ชนิด ไปดูกันเลย 1. คอย สามารถนำมาให้ตุ๊กตาได้ โดยการโยนเหรียญไปให้ตุ๊กตา จากนั้นตุ๊กตาก็จะลอยได้ ส่วนวิธีมาให้พังกำแพงแถวสถานีชิบูย่าอันที่ 2 ตรงนี้ 2. เพนหาจากไหนเดี๋ยวสอนคลิปต่อไป การโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่สามารถจับสิ่งของอย่างอื่นได้ ยกเว้นถ้าไม่ถือปากกา ไม่สามารถกระโดดทับศัตรู หรือ upper cut ได้ สามารถเอาไปคอมโบยูจิสกิล1ได้ แบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า